วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทุกคนทำเค้กโรวานิลาค่ะเค้กโรวานิลาเนื้อเนียนนุ่มทานแล้วไม่ฝืดคอมาพร้อมสูตรวิปปิ้งครีมนมข้นหวานค่ะเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเค้กโรนะคะมีดังนี้ค่ะมีไข่ไก่นะคะจำนวน5ฟองน้ำตาลทรายส่วนที่1ส่วนที่2น้ำมันพืชนมสดแป้งเค้กกลิ่นวานิลาน้ำมะนาวเกลือและผงฟูค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน5ฟองค่ะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะพอแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่กลิ่นวานิลาลงไปในไข่แดงค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะใช้น้ำตาลทรายส่วนที่1นะคะ30 กรัมค่ะใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นใส่นมสดลงไปค่ะตามด้วยน้ำมันพืชค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของแป้งค่ะส่วนของแป้งก็จะมีแป้งเค้กค่ะผงฟูและเกลือค่ะร่อนแป้งเค้กผงฟูและเกลือนะคะลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะที่เราตีไว้เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เราพักส่วนผสมของไข่แดงไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะต่อไปเราจะมาตีไข่ขาวกันค่ะใช้สปีดกลางค่อนไปทางสูงนะคะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวค่ะหากไม่มีน้ำมะนาวก็สามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูหรือว่าครีมออฟทาท่าแทนได้ค่ะต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะโดยจะทยอยใส่3ครั้งนะคะเราจะตีไข่ขาวจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนนะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะเคล็ดลับในการตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูง่ายนะคะก็คือต้องเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ค่ะแล้วก็เวลาที่เราแยกไข่แดงและไข่ขาวก็ให้ระมัดระวังอย่าให้มีไข่แดงปนมากับไข่ขาวค่ะถ้ามีไข่แดงปนมาเขาก็จะตีขึ้นยากค่ะพอตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนได้แล้วนะคะแบบนี้ค่ะประมาณนี้นะคะใช้ได้แล้วนะคะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30 วิค่ะเพื่อตัดอากาศต่อไปค่ะให้เราตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะมาผสมในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะคนไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันนะคะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะหรือว่าจะใช้เป็นไม้พายก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำไปเทกลับไปในไข่ขาวที่เราตีไว้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสะดวกเป็นใช้ไม้พายก็สามารถใช้ไม้พายได้ค่ะคนตะล่อมส่วนผสมด้วยความเบามือนะคะจนส่วนผสมมีลักษณะเป็นเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะจากนั้นค่ะเราไปเตรียมพิมพ์นะคะให้เราทาเนยหรือน้ำมันที่ถาดค่ะวันนี้จะใช้เป็นถาดเค้กนะคะขนาด10 คูณ 14 นิ้วค่ะแล้วก็ปูกระดาษไขนะคะแบบนี้ค่ะพอปูกระดาษไขเสร็จแล้วก็ให้เทส่วนผสมลงไปในถาดได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีถาดขนาด10 คูณ 14 นิ้วก็อาจจะใช้เป็นขนาดใกล้เคียงได้นะคะพอเทส่วนผสมลงไปแล้วนะคะแล้วก็ให้เราใช้ที่ปาดเค้กค่ะปาดส่วนผสมให้ทั่วถาดนะคะโดยให้ส่วนผสมเนี่ยกระจายไปทั่วถาดแล้วก็ให้มีความเรียบแล้วก็เสมอกันค่ะจากนั้นก็ให้เราเคาะถาดเบาๆ 2-3 ครั้งก่อนนำเข้าอบค่ะเราจะอบด้วยไฟบนล่างนะคะโดยอุณหภูมิ170 องศาค่ะใช้เวลา 25-30 นาทีแล้วแต่เตาของแต่ละท่านด้วยนะคะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะก็ให้เราเคาะถาดกับพื้นเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราจะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะใส่นมข้นหวานลงไปในวิปครีมนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเพิ่มความเค็มด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ
จากนั้นค่ะก็ตีด้วยความเร็วสปีดสูงนะคะ ตีให้วิปครีมขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ ในขณะที่เราตีวิปครีมนะคะก็แนะนำให้เราอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิถ่ายเทสะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนวิปครีมก็จะละลายได้ง่ายค่ะ จากนั้นค่ะเราจะมานำเค้กออกจากพิมพ์กันค่ะ ใช้กระดาษนะคะ วางด้านบนค่ะ แล้วก็กลับด้านได้เลยค่ะ ดึงกระดาษที่รองอบออกได้เลยค่ะ ได้เนื้อเค้กเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบเค้กกันนำมีดตัดเค้กค่ะมาตัดด้านที่เราจะม้วนนะคะ โดยให้ตัดเอียง45องศาค่ะตัดทั้ง2ด้านเลยนะคะ กระดาษที่แจ็คใช้รองนะคะจะเป็นกระดาษเคลือบซิลิโคนค่ะ กระดาษแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อเค้กไม่หลุดล่อนง่ายนะคะ จากนั้นค่ะก็ใช้มีดค่ะกดลงไปกรีดเบาๆนะคะ บนเค้กค่ะ ฝั่งที่เราจะม้วนนะคะ กรีดลงไปไม่ต้องถึงพื้นเค้กนะคะจะกรีดทั้งหมด4เส้นค่ะแต่ละเส้นจะห่างกันประมาณ1เซนค่ะวิธีนี้จะช่วยทำให้เราม้วนเค้กได้ง่ายขึ้นค่ะก่อนที่เราจะไปปาดวิปครีมกันนะคะจะบีบพริลลิ่งส้มค่ะลงไปบนเนื้อเค้กนะคะแล้วก็ปาดให้เรียบทั่วทั้งแผ่นเค้กค่ะเพื่อที่ว่าเค้กจะได้ไม่เลี่ยนมากนะคะถ้ามีแต่เนื้อเค้กแล้วก็วิปครีมเลยเนี่ยก็อาจจะเลี่ยนได้ค่ะจากนั้นก็ปาดวิปครีมได้เลยค่ะวิปครีมที่เราตีไว้นะคะก็นำมาปาดให้ทั่วทั้งแผ่นเค้กเลยค่ะใช้สปาตูล่านะคะในการเกลี่ยวิปครีมค่ะในขั้นตอนนี้นะคะก็ควรจะทำในห้องที่มีอุณหภูมิถ่ายเทสะดวกนะคะถ้าอากาศร้อนก็จะทำให้วิปครีมละลายง่ายค่ะจากนั้นก็เริ่มม้วนเค้กได้เลยค่ะโดยใช้ไม้สำหรับม้วนเค้กโรลแบบนี้นะคะช่วยในการม้วนเค้กโรลค่ะพอม้วนเสร็จแล้วก็จับให้แน่นนะคะอาจจะใช้เป็นที่ปาดเค้กแบบนี้ก็ได้ค่ะเป็นตัวดันนะคะให้เค้กแน่นขึ้นค่ะพอม้วนเค้กเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราขมวดปลายกระดาษทั้ง2ด้านนะคะเป็นเกลียวแบบนี้ค่ะก็จะช่วยให้เค้กแน่นขึ้นค่ะจากนั้นก็นำไปแช่เย็นอย่างน้อย1ชั่วโมงค่ะแล้วค่อยนำออกมาตัดค่ะหลังจากที่เราแช่1ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเค้กกันค่ะเค้กมีความเนียนนะคะแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะคะแม้ว่าเราจะแช่ตู้เย็นออกมานะคะจากนั้นค่ะเราก็จะตัดปลายนะคะทั้ง2ด้านค่ะพอตัดปลายทั้ง2ด้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งเค้กกันค่ะวันนี้จะตัดแบ่งออกเป็น2ชิ้นนะคะแต่ละชิ้นก็ยาวประมาณ6นิ้วค่ะพอตัดออกมาแล้วได้เค้กหน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะเนื้อเค้กโรลวานิลาวันนี้นะคะจะเป็นเนื้อเค้กนุ่มๆนะคะแล้วก็วิปครีมนุ่มๆไม่หวานมากแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะถ้าใครชอบเค้กโรลก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ